รั้งที่เราได้ยินพูดถึงเอดส์แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ติดเชื้อไวรัส HIV แล้วจะเป็นเอดส์นะคะเพราะว่า HIV ก็คือเชื้อไวรัสที่เข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายใช่ไหมคะพอทำลายภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันเราน้อยโรคอื่นๆก็สามารถเข้ามาทำร้ายร่างกายเราได้และโรคที่เป็นพระเอกของ HIV ก็คือวัณโรคที่น้องเขาพูดไปเมื่อเช้านี้นะคะโดยเฉพาะวัณโรคปอดนะคะส่วนโรคอื่นๆก็จะมีพวกเยื่อหุ้มสมองอักเสบเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวเด่นๆที่เข้ามาแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆก็เข้ามาได้นะคะแต่ส่วนโรคเอดส์ที่เราคุ้นเคยกับคำว่าเอดส์เนี่ยก็คืออาการที่ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องและเชื้อโรคอื่นๆเข้ามานะคะทำให้เกิดการป่วยแล้วก็แสดงอาการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เสียชีวิตจากการติดเชื้อ HIV อย่างเดียวแต่ว่าจะเสียชีวิตจากการป่วยเป็นโรคแทรกดังที่คุณพี่บอกเมื่อกี้นะคะเก่งมากค่ะคราวนี้เรามาดูสถานการณ์โรคเอดส์ในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าปี 30 เนี่ยเอดส์เข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรกแต่จริงๆเข้ามาจากชาวต่างชาติเมื่อปี 27 แต่ว่าปี 30 เนี่ยมีการระบาดสูงสุดทุกคนก็จะตื่นตระหนกในเรื่องโรคเอดส์กันมากเพราะว่าทำให้เสียชีวิตคนไทยเสียชีวิตจากเอดส์เป็นจำนวนแสนรายนะคะแต่ปรากฏว่าการเสียชีวิตช่วงนั้นพอมีโครงการถุงยางอนามัย 100% เข้ามาเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรื่องการตรวจการรักษาที่ทันสมัยมากขึ้นตัวยาที่กินง่ายขึ้นแล้วก็อาการแพ้น้อยลงเนี่ยทำให้การติดเชื้อ HIV เนี่ยมีอัตราลดลงอย่างรวดเร็วแต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะปรากฏว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยก็ลดลงน้อยมากคือแทนที่จะหวบภาพเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็ลดลงน้อยๆสาเหตุมาจากอะไรคะก็มาจากการติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะสูงในกลุ่มประชากรหลักซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มประชากรหลักเพราะว่าเป็นเป้าหมายหลักของการยุติปัญหาเอดส์ของประเทศไทยก็คือกลุ่มที่ติดเชื้อกันสูงในช่วงนี้เนาะก็ได้แก่ชายมีเพศสัมพันธ์กับชายแล้วก็พนักงานบริการชายพอจะทราบใช่ไหมคะพนักงานบริการนี่หมายถึงอะไรนะคะแล้วก็พนักงานบริการหญิงก็คือผู้ที่ให้บริการทางเพศนะคะสาวประเภท2หรือว่าผู้ใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีดแล้วก็คู่ของประชากรหลักคู่ของประชากรหลักและคู่ของผู้ที่อยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อนะคะนอกจากนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอัตราการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะ3โรคหลักนะคะก็คือซิฟิลิสหนองในและก็หนองในเทียมนะคะก็คือหลายท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยทำให้เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อ HIV ได้มากถึง 3-5 เท่ากว่าคนปกติเพราะอะไรคะเพราะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทำให้เกิดแผลฝีหนองซึ่งเมื่อเกิดสิ่งคัดหลั่งหรือว่าแผลเนี่ยก็จะเป็นช่องเปิดให้เชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะปัจจุบันเนี้ยการใช้ถุงยางอนามัยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้มากกับพนักงานบริการหรือว่าผู้ให้บริการทางเพศเนี่ยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าเราก็จะไม่ค่อยใช้นะจากการสำรวจไม่ค่อยใช้ถุงยางกับคู่ประจำหรือที่เราเป็นคู่รักกันเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหน้าตาสวยหล่อถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ใช้เนาะเพราะคิดว่าไม่มีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันบอกได้ไหมว่ามีหรือไม่มีเชื้อในร่างกายบอกไม่ได้ใช่ไหมคะต้องทำอะไรเราจะทราบได้ไงว่าใครติดเชื้อ HIV คะต้องตรวจเท่านั้นนะคะถึงจะทราบนะมองจากภายนอกเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยถ้าทานยาต้านไวรัส HIV ทานสม่ำเสมอเนี่ยร่างกายดูแข็งแรงนะคะเหมือนคนปกติแล้วก็มีชีวิตดำรงชีวิตได้อย่างคนปกติเลยนะคะก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวด้วยนะคะก็ดูไม่ได้บอกไม่ได้อีกนะแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่เป็นปัญหากับทางสาธารณสุขมากเลยก็คือการตีตาและเลือกปฏิบัติเพราะว่าการตีตาและเลือกปฏิบัติเนี่ยมันไปปิดกั้นโอกาสที่จะทำให้ผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาได้ยากขึ้นนอกจากคนอื่นตีตาเขาแล้วมองเขาติดเชื้ออย่างเงี้ยไม่เอาอาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่าทำไมติดเชื้อ HIV แล้วเขาจะแพร่สู่เราเนี่ยแพร่ได้ง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะนอกจากนั้นตัวเขาก็มองว่าสังคมมองเขาอย่างที่พวกเรา
รู้กันนะเพราะว่าในระบบสุขภาพก็มีบ้างนะคะจากการสำรวจและในประชาชนทั่วไปเขาก็ยิ่งไม่กล้าเข้าไปสู่ระบบบริการไม่กล้าเข้าไปพบแพทย์ไม่กล้าเข้าสู่บริการป้องกันหรือแม้แต่จะไปรับถุงยางบางครั้งก็ยังไม่กล้าประเทศไทยเรามีเป้าหมายที่จะยุติปัญหาเอดส์ในปี 2573 หรือปี 2030 เราจะบรรลุเป้าหมายการยุติปัญหาเอดส์ได้อย่างไรเราต้องลดการติดเชื้อรายใหม่นะคะและเราก็ต้องลดการเสียชีวิตจากเอดส์ก็คือผู้ที่ป่วยเป็นเอดส์ไม่ตายว่างั้นเถอะคือกินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอดูแลสุขภาพตัวเองดีแล้วไม่เสียชีวิตสุดท้ายก็คือต้องลดการรังเกียจและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์ให้ได้ช่องทางการติดเชื้อ HIV นะคะ3ช่องทางหลักๆเพราะฉะนั้นทางอื่นเนี่ยโอกาสน้อยมากหรือไม่มีเลยอันนี้รู้กันอย่างเงี้ยคือพยาบาลเนี่ยรู้ดีคือรู้เลยล่ะเพราะว่าอยู่ในวิชาชีพเราต้องสอนแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยทำให้เราหลงลืมเนอะและหลงลืมที่จะบอกคนอื่นว่า3ช่องทางหลักเท่านั้นที่จะติดเชื้อ HIV ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่การมีเพศสัมพันธ์ทำให้ติดเชื้อนะคะแต่เพราะว่ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางนี่เองเนอะไม่ว่าจะด้วยเพราะอะไรรักมากหล่อมากสวยมากเนาะหรือว่าต้องเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ทันก็เลยเกรงว่าจะไม่ทันก็เลยไม่ได้ใช้ถุงยางที่สำคัญก็คือถุงยางจะป้องกันได้เนี่ยมันต้องใช้ทุกครั้งใช่ไหมคะใช้ครั้งเดียวและอีก2ครั้งหรืออีก1ครั้งครั้งนี้เอามาพกมาอันเดียวอะถุงยางเนี่ยฉันพกมาอันเดียวพกติดตัวไว้อันเดียวคือฉันไม่เคยเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้ป้องกันเพราะว่าครั้งเดียวก็ติดได้ค่ะนะถ้าเราไม่ป้องกันและอันนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่เพราะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ย 90% การติดเชื้อ HIV เนี่ยมาจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยก็คือไม่ได้ป้องกันนั่นเองนะคะเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะส่วนช่องทางที่2ก็คือทางเลือดเนี่ยหมายความว่าการใช้เข็มแล้วก็บอกฉีดยาร่วมกับผู้มีเชื้อ HIV เนาะก็กลับไปคำถามแรกว่าทราบหรือไม่ว่าเขาติดเชื้อว่าคนที่เราจะใช้เข็มกับเขาร่วมกับเขาเนี่ยแบ่งกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยคนนี้ติดเชื้อทราบไหมคะใช่เพราะเขาดูหล่อขนาดนั้นนะหน้าตาก็ขาวสะอาดขนาดนั้นติดเชื้อได้เหรอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เข็มร่วมกับผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสให้ติดเชื้อได้เพราะว่าเชื้อ HIV เนี่ยอยู่ในเลือดมากที่สุดและเข็มเนี่ยเป็นที่มาของเลือดใช่ไหมดูดเลือดในกระบอกฉีดยาแล้วก็ไปแลกเข็มกันจิ้มเข้าไปในตัวเราก็เลือดสัมผัสเลือดก็เป็นโอกาสให้ติดเชื้อได้อีกส่วนอันที่3ก็คือการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือการถ่ายทอดเชื้อเนี่ยมันถ่ายทอดเชื้อได้ทั้ง3ระยะเลยนะตั้งแต่การตั้งครรภ์ขณะคลอดเพราะว่ามีการเสียเลือดมีเลือดออกมาเยอะลูกก็สัมผัสเลือดได้แล้วก็การให้นมบุตรเพราะว่า HIV ถ่ายทอดทางน้ำนมด้วยเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยโอกาสทางช่องทางนี้น้อยมากและประเทศไทยก็ได้รับการยกย่องนะคะจากองค์การอนามัยโลกเนาะว่าเราเนี่ยสามารถยุติการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้เป็น1 ใน 10ประเทศแรกของโลกนะคะเราต้องรักษาตำแหน่งนี้ไว้นะคราวนี้มาดูเรื่องการป้องกัน HIV เนาะป้องกันการติดเชื้อเขาบอกว่าการป้องกันเนี่ยมี3ระยะคือระยะแรกเลยก็คือดีที่สุดเลยคือป้องกันไม่ให้ติดเชื้อเลยทำยังไงก็ต้องรู้วิธีป้องกันรู้วิธีป้องกันจะรู้วิธีป้องกันก็คือต้องรู้สาเหตุการติดนั่นแหละที่เมื่อกี้คือ3ช่องทางก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยถูกไหมคือป้องกันด้วยวิธีการหรือว่ามีด้วยป้องกันด้วยการใช้ถุงยางอนามัยอันที่2ก็คือใช้เข็มสะอาดเนาะและอันที่3ก็คือป้องกันจากแม่สู่ลูกซึ่งระบบสุขภาพของเราตอนนี้บอกแล้วว่าเราทำได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้ถ้าผ่านระยะแรกไปแล้วมีพฤติกรรมเสี่ยงบ่อยๆเนาะติดไม่ติดต้องรีบไปตรวจต้องรู้ว่าตัวเองติดหรือไม่ติดการทราบสถานะเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าถึงบริการสุขภาพคือได้รับยาเร็วทราบสถานะเนี่ยเราก็จะช่วยทำให้เราวางแผนชีวิตได้และประพฤติปฏิบัติหรือมีพฤติกรรมที่ถูกต้องเนาะส่วนอันที่3ก็คือถ้าตรวจแล้วรู้เนี่ยก็ต้องเข้าสู่บริการโดยเร็วไปกินยาโดยเร็วพร้อมหรือยังกินยาคราวนี้จะพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่าเรารู้ไหมว่าการกินยาต้านไวรัสเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรปัจจุบันนี้มีวิธีป้องกันการติดเชื้อ HIV เนี่ยหลากหลายมากแต่มีวิธีที่
ใช้กันมากเนี่ยก็คืออันแรกคือถุงยางอนามัยนะคะแล้วก็อาจจะมีถุงยางอนามัยสตรีบ้างเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับถุงยางอนามัยสตรีมาให้รู้จักกันนะคะการลดพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยเป็นการป้องกันระยะแรกเลยนะคะคราวนี้มีน้ำล้างช่องคลอดที่สะอาดเพื่อฆ่าเชื้อนะคะเข็มและอุปกรณ์ที่สะอาดก็ช่วยอย่างที่บอกการคลิปหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศนะคะก็มีอยู่โดยเฉพาะศาสนาอิสลามก็ยังใช้เรื่องนี้อยู่แต่ว่าเขาคลิปอยู่แล้วนะตามประเพณีคราวนี้ยาต้านไวรัส HIV เป็นการช่วยป้องกันด้วยเพราะว่าการที่รู้ว่าติดเชื้อเร็วและกินยาเร็วจะช่วยลดจำนวนไวรัส HIV ลดได้ถึงขนาดปัจจุบันเนี่ยไม่แพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นนะคะที่เขามีคำขวัญ U เท่ากับ U นะคะ undetectable เท่ากับ untransmission คือตรวจไม่พบอะลดลงจนตรวจไม่พบก็ถือว่าไม่แพร่เชื้อได้นะคะแล้วก็การป้องกัน HIV จากแม่สู่ลูกตามที่กล่าวไปแล้วแล้วก็มียาต้านไวรัสเพื่อการป้องกันPrEPรู้จักPrEPไหมคะ Primary Prevention คือการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อเนี่ยมันมีวิธีอยู่ซึ่งพยาบาลเนี่ยต้องเรียนอยู่แล้ว ABC หรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าเรามาทบทวนกันอีกทีเนาะเซฟเซ็กค่ะทำยังไงไม่มีเพศสัมพันธ์ทำได้ไหมคะไม่มีเพศสัมพันธ์ยากมากถึงกับทำไม่ได้เลยก็มีเนาะเพราะว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้ถ้าเราจะลดการติดเชื้อเนี่ยไม่อยู่2 ต่อ 2ในที่รับตาอันนี้สอนวัยรุ่นนะสอนวัยรุ่นเพราะว่ามันวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีการติดเชื้อสูงขึ้นทั้ง HIV และ STI แล้วก็ยังมีท้องโดยไม่พร้อมมากขึ้นส่วนพวกเราเนี่ยคงรับตาไปแล้วหลายครั้งหรือเปล่าคะคือคงไปอยู่ แต่เราก็ถูกจารีตประเพณีใช่ไหมเรารักเงินสงวนตัวยังคงมีอยู่เนาะแล้วเราก็มีแฟนเราแต่งงานตามประเพณีแต่ถ้าเราต้องการสอนลูกหลานหรือว่าพี่ๆน้องๆหลานๆเนี่ยว่าทำไงจะไม่ติดเชื้อไม่ท้องเมื่อยังไม่พร้อมเราก็ต้องบอกว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาก็อย่าไปมีเพศสัมพันธ์เลยแล้วก็ถ้าอยู่ในที่รับตาเนี่ยโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์มันก็สูงนะคะและหรือว่าถึงอยู่ในที่รับตาแต่มันก็เสี่ยงนะก็คือปฏิเสธเมื่อไม่พร้อมเขาบอกว่าเวลาปฏิเสธเนี่ยต้องหนักแน่นเลยนะไม่เรายังไม่พร้อมและลุกเดินเลยแต่อย่าไปด่าเขานะถ้าด่าเขาเนี่ยเขากระชากกลับมาเรียบร้อยเลยนะเพราะว่าแรงผู้หญิงเนี่ยสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วเขาบอกว่าต้องปฏิเสธอย่างหนักแน่นและลุกเดินไปเลยนะคะต้องใจแข็งอะเนาะแล้วก็หรือเรารวมกันภายนอกอันนี้ก็เข้าสู่วิกฤตนิดนึงแล้วก็ไปสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะคราวนี้ถ้าเลยขั้นที่1 2 3 4มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาต้องใช้ถุงยางอนามัยแล้วผู้ชายก็ต้องใช้ทุกครั้งนะคะฝ่ายที่ใช้นี่ต้องใช้ทุกครั้งอย่างที่บอกมันถึงจะป้องกันได้นะ HIV แล้วก็โน้มน้าวต่อรองผู้หญิงโน้มน้าวต่อรองให้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งถ้าเป็นฝ่ายรับนะฝ่ายรับผู้ชายหรือฝ่ายรับเนี่ยต้องผู้หญิงหรือฝ่ายรับจะต้องเป็นผู้ที่โน้มน้าวแต่ว่าถ้าตัวผู้ที่ใช้ถุงยางเองต้องตั้งปณิธานไว้เลยว่าต้องใช้ถุงยางอนามัยถ้าเราไม่อยากเสียใจทีหลังเนาะและสิ่งต่างๆก็จะตามมาซึ่งมันก็จะทำให้สุขภาพเราแย่แล้วก็ครอบครัวเป็นปัญหาของครอบครัวและก็สังคมด้วยนะคะคราวนี้ถุงยางอนามัยเลือกใช้อย่างไรเหมือนเอามะพร้าวมาขายสวนลองฟังกันอีกทีเลือกยังไงคะตอนจะไปหยิบถุงยางมาใช้หรือว่าตอนจะไปซื้อเนี่ยต้องดูอะไรบ้างเขาบอกว่า3ดูตามนี้นะคะดูวันหมดอายุเพราะว่าถุงยางอนามัยที่ขายในประเทศไทยเนี่ยจะมีวันหมดอายุเขียนเอาไว้นะว่าวันหมดอายุเมื่อนี่เหมือนกินอาหารน่ะเหมือนกินอาหารเสร็จแล้วต้องมีเครื่องหมายอย.นะถ้ามีอย.เนี่ยปลอดภัยหมดนะคะยกเว้นว่าบางท่านเนี่ยไปซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีตามนี้เพราะเป็นถุงยางจากต่างประเทศก็ไม่ได้ผ่านอย.ไม่ได้เป็นเครื่องมือแพทย์เพราะว่าถุงยางนี้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องผ่านอย.นะคะอันที่3ก็คือขนาดของถุงยางเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวนะวัดขนาดพอจะได้ทราบกันเนอะวิธีวัดขนาดทำยังไงคะเส้นรอบวงอวัยวะเพศตอนแข็งตัวหาร2เดี๋ยวน้องเกดจะมาสาธิตนะคะวิธีวัดหาร2เป็นมิลลิเมตรนะคะก็จะได้ไซส์ที่ถูกต้องเหมาะสมกับเจ้าตัวแต่โดยธรรมชาติแล้วเขาบอกว่าเจ้าของไซส์จะรู้ไซส์ของตัวเองเป็นอย่างดีจริงไหมคะคือรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ไซส์อะไรเนาะคราวนี้ถ้าใช้ไซส์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ถูกต้องเช่นคือถ้ามันเล็กไปกับไซส์ของเราเนี่ย
มันก็จะทำให้แตกได้ง่ายมันปริแตกได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้ามันใหญ่ไปเวลามีเพศสัมพันธ์มันก็จะหลวมหลุดโอกาสติดเชื้อก็มีทั้งคู่หรืออีกอันนึงที่เราไม่ได้เขียนไว้ในนี้ก็คือการใช้สารหล่อลื่นปกติถุงยางอนามัยเนี่ยจะมีสารหล่อลื่นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างทางช่องทวารหนักก็คือชายกับชายเนี่ยคือช่องทวารหนักเนี่ยเขาไม่ได้มีไว้เพื่อการมีเพศสัมพันธ์มันก็จะฝืดเนาะเพราะฉะนั้นเวลาจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มความหล่อลื่นเข้าไปก็จะมีตัวสารหล่อลื่นนะคือเข้าไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อก็จะมีอย่างของดูเล็กหรือว่าอะไรหรือว่าทางกระทรวงก็มีแจกนะคะสารหล่อลื่นก็จะใช้โดยเฉพาะในการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องทวารหนักมันจะช่วยให้เกิดความหล่อลื่นและไม่แตกได้ง่ายและก็ต้องเป็นสารหล่อลื่นที่มีส่วนผสมของน้ำเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเจลโลชั่นที่เราใช้ใส่ผมหรือว่าใช้ทาหน้าเนี่ยเบบี้ออยล์ใช้ทาตัวเนี่ยนำมาใช้เนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับถุงยางเพราะถุงยางเป็นยางธรรมชาตินะคะก็จะทำให้แตกได้ง่ายเพราะที่บอกว่าถุงยางแตกอะไรอย่างเงี้ยถุงยางไม่ดีจริงๆแล้วถุงยางเนี่ยเป็นยางธรรมชาติที่มีสามารถบรรจุน้ำได้ถึง1ลิตรอะค่ะคุณคิดดู1ลิตรโค้ก1ลิตรขวดเบลเลอร์เลยอะและของคุณอันแค่นั้นอะมันจะแตกเลยเหรอใช่ไหมทนความดันได้ 1.5 เมตรคุณคิดดูทนขนาดนี้จะแตกง่ายขนาดนั้นเพราะว่าการใส่ถุงยางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ทำให้เกิดการแตกได้ง่ายขึ้นนะคะถุงอนามัยสตรีหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะไม่คุ้นเคยเพราะว่ายังไม่มีขายในประเทศไทยค่ะเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศเพื่อเป็นอันนี้ไม่ใช่ยางธรรมชาติเป็นยางสังเคราะห์โพลียูรีเทนเขาผลิตมาเพื่อปิดช่องว่างอะไรบ้างก็คือผู้หญิงที่ต้องการที่จะปกป้องตัวเองกรณีที่เราโลมแล้วเราโลมอีกต่อรองแล้วยังไงผู้ชายก็ไม่ใช้อ่ะแต่เราอยากปลอดภัยอ่ะผู้หญิงก็มีโอกาสเลือกที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะก็มีถุงอนามัยสตรีเกิดขึ้นและถุงอนามัยสตรีเนี่ยเนื่องจากมันเป็นยางสังเคราะห์ไม่จำเป็นต้องแข็งตัวแล้วใส่ผู้หญิงไม่ต้องแข็งตัวผู้ชายไม่ต้องแข็งตัวผู้หญิงอยู่บ้านผู้ชายโทรมาเธออยู่ไหนฉันนั่งรอเธออยู่เนี่ยใส่รอไว้เลย8ชั่วโมงอยู่ในร่างกายได้8ชั่วโมงค่ะนั่งรอได้เลยจะไปเดินไปทำกับข้าวระหว่างใส่ก็ได้นะเอานี่เรื่องจริงเนาะแต่ว่าก็ต้องใส่ให้ถูกต้องแต่ว่าหลายอย่างมันยังมีข้อจำกัดก็คือราคาจะแพงกว่าถุงยางอนามัยแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอใช้ไปเนี่ยจากการที่นำร่องใช้เนาะทดสอบใช้ก็ปรากฏว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขารู้สึกเจ็บเพราะว่ามันมีห่วง2ห่วงแล้วก็ห่วงด้านนอกก็แข็งอยู่นะคะอันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วเขาปรับรุ่นแรกนี่แข็งมากเหมือนถุงก๊อบแก๊บเลยนะแต่รุ่นที่2ก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศสนับสนุนแต่ยังไม่ได้มีขายนะคะอันนี้เผื่อว่าใครสนใจจะไปใช้เนาะนอกจากนี้ถุงอนามัยสตรีเนี่ยยังใช้ทางช่องทวารหนักได้เหมือนกันก็คือเอาห่วงข้างในออกมันมี inner ring กับ outer ring ห่วงในเนี่ยปกติจะบิดแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงแต่ว่าในผู้ชายเนี่ยมันบิดแล้วใส่ไม่ได้มันก็ต้องเสียดเข้าไปใช่ไหมแล้วมันพอเข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันก็จะกางออกปิดปากมดลูกแต่ของผู้ชายไม่มีปากมดลูกเข้าไปก็ยิ่งแคบลงไม่มีเปิดสว่างเหมือนของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็เอาออกเอาห่วงข้างในออกแล้วก็ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะการบอกแล้วว่า HIV ติดต่อได้ทางเลือดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการใช้เข็มและอุปกรณ์ที่สะอาดเนี่ยก็เป็นความสำคัญในการช่วยป้องกันการแพร่กระจายเชื้อจากการใช้เข็มและกระบอกฉีดยาร่วมกันนะคะเพราะว่าสามารถป้องกันได้โดยเฉพาะผู้ที่ใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีดและการใช้เข็มที่สะอาดเนี่ยช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อนอกจาก HIV แล้วไวรัสตับอักเสบ C ซึ่งติดได้ง่ายได้มากในผู้ที่ใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีดเนี่ยก็สามารถช่วยป้องกันได้นะคะที่สำคัญก็คือใช้แล้วต้องทิ้งในภาชนะที่มิดชิดแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าเข็มจะแหลมนะเข็มจะแหลมและโอกาสที่จะแทงทะลุก็ได้เยอะนะคะก็อย่างภาพที่เราโชว์ให้เห็นเป็นกล่องใส่เข็มเนาะอีกหนึ่งวิธีหรือว่า1ทางเลือกในการป้องกันก็คือPrEPคืออะไรคะPrEPคือยาต้านไวรัสก็คือยาต้านไวรัสนั่นเองแต่ว่ามีการวิจัยแล้วผลวิจัยบอกว่าสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้นะคะแต่เป็นยาต้านไวรัส2ตัวที่นำมาใช้แล้วมี
ขั้นตอนในการกินมีเงื่อนไขในการกินก็คือผู้ที่จะกินเพลฟเนี่ยจะใช้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงบ่อยๆเช่นกลุ่มประชากรหลักของเรานะคะที่หรือว่าคนที่ไม่ชอบที่จะใช้ถุงยางอนามัยเลยยังไงก็ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วการกินเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อเท่านั้นต้องตรวจหาการติดเชื้อ HIV แล้วบอกว่าไม่ติดเชื้อผลไม่ติดเชื้อก่อนถึงจะเริ่มเพลฟได้นะคะแล้วหลังจากกินเพลฟแล้วเนี่ยจะต้องมาตรวจเป็นระยะเนาะแล้วต้องกินต่อเนื่องสม่ำเสมออย่างน้อย1 เดือนด้วยนะคะแต่กินแล้วก็เลิกได้ถ้าคุณคิดว่าในช่วงนั้นคุณจะไม่ได้มีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีขั้นตอนแล้วก็มีกฎเกณฑ์ในการกินอยู่อย่างไรก็ตามยาต้านไวรัส HIV มีประโยชน์มากคือกินป้องกันก็ได้ที่เรียกว่าเพลฟหรือว่ากินเมื่อติดเชื้อใหม่ๆใน3 วันแรกหรือ72 ชั่วโมงเรียกเป๊ปนะคะก็คือ post exposure แล้วก็ถ้าหากติดเชื้อแล้วตรวจว่าผลการติดเชื้อแล้วก็เป็นยาต้านไวรัส ARV เนาะแต่รูปนี้จะบอกเราว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือไม่ว่าคุณจะกินเพลฟกินเป๊ปหรือกินยาต้านไวรัส ARV คุณก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยควบคู่ด้วยไม่อย่างนั้นประสิทธิภาพในการกินยาทั้งเพลฟเป๊ปและ ARV ก็จะลดลงเกิดเชื้อไวรัสดื้อยาได้นะเพราะไปรับเชื้อใหม่ๆมาได้อะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญคือต้องใช้ถุงยางอนามัยควบคู่ไปโดยเฉพาะเรื่องการกินเพลฟเนี่ยเขาบอกว่า 99% เลยถ้าใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยจะป้องกันได้นะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของการดูแลรักษาตรวจวินิจฉัยอันนี้เป็นกลุ่มอาการเรียกว่า acute หรือว่าระยะแรกของการติดเชื้อ HIV ถ้าดูกันเราก็จะรู้ได้เลยว่าไข้ปวดเมื่อยเนาะแผลผื่นเจ็บคอปวดศีรษะปวดข้อคลื่นไส้อาเจียนเป็นอาการที่คล้ายกับการติดเชื้อไวรัสทั่วๆไปถามว่าทราบไหมว่าเหล่านี้นี่คืออาการ acute ของผู้ติดเชื้อ HIV ใน11 วันแรกพอดูภายนอกรู้ไหมเพราะว่าคล้ายเชื้อไวรัสที่สำคัญคืออาการเหล่านี้เราต้องสังเกตควบคู่ไปกับพฤติกรรมเสี่ยงของเขาเช่นพอเราทราบว่าคนนี้มีเพศสัมพันธ์แล้วเขาก็ไม่ใช้ถุงยางด้วยนะแล้วเขาก็มีบ่อยแล้วก็ไม่ได้พกถุงยางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจากการที่เราไปคุยกับเพื่อนในเรือนจำแล้วเราพบว่าเขาอาจจะไว้ใจเนาะคุยกันบอกว่าเรามีอาการอย่างเงี้ยเราก็อาจจะสอบถามเพื่อนว่าเพิ่มเติมว่ามีอาการอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเพศสัมพันธ์คุณเป็นยังไงบ้างถ้าคนที่สนิทกันก็จะสามารถคุยกันได้นะคะมาสู่เรื่องการตรวจวินิจฉัย HIV ก่อนจะตรวจมันต้องไว้ใจอ่ะแล้วต้องให้เขาทราบว่าคือก่อนตรวจเนี่ยก็ต้องรู้ว่าตรวจไปแล้วจะเป็นยังไงนะผลจะเป็นยังไงถ้าผลบวกจะเป็นยังไงผลลบจะเป็นยังไงแล้วเราจะวางแผนการดูแลรักษายังไงสร้างความคุ้นเคยกับผู้ที่เราจะตรวจเขาเรียกว่าการให้บริการปรึกษาเพื่อตรวจ HIV ก่อนนะและหลังจากนั้นการตรวจหาเชื้อ HIV เนี่ยก็มีทั้งตรวจตัวเชื้อเองหรือแอนติเจนแล้วก็มีตรวจแอนติบอดีที่เรารู้จักกันนะคะหน้านี้คือจะบอกว่าสิ่งสำคัญของการตรวจเนี่ยเน้นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ความไว้เนื้อเชื่อใจและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วจำเป็นต้องกระทำโดยผู้ที่จะรับการตรวจเนี่ยสมัครใจเนาะเพราะว่าถ้าเขาสมัครใจเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับผลตรวจเนี่ยและการดูแลรักษาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการสร้างกำลังใจและก็มีแนวโน้มมีพลังที่จะดูแลรักษาต่อไปถ้าหากเขาโพสิทีฟขึ้นมานะคะแล้วปัจจุบันยังต้องมีการลงนามคือมีการยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแล้วก็ต้องให้การปรึกษาทั้งก่อนและหลังการตรวจที่สำคัญก็คือถ้าก่อนทราบวันนี้ใช่ไหมคะถ้าก่อนเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าใครติดเชื้อบ้างก็พูดเป็นกลุ่มได้เนาะแต่ถ้าหลังจากตรวจแล้วทีละคนนะคะต้องเป็นส่วนตัวทีละคนเพราะว่าจะเป็นการรักษาความลับของผู้ที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวเองและการแจ้งผลก็โดยเคาน์เซลเลอร์ผู้ให้บริการปรึกษานะคะก็ต้องแจ้งกับเจ้าตัวเท่านั้นไม่แจ้งกับคนอื่นยกเว้นเป็นเรื่องทางกฎหมายนะคะประโยชน์ของการตรวจเร็วคือเขาจะได้ทราบสถานะการติดเชื้อเพราะเราบอกแล้วว่าดูข้างนอกสวยหล่อบอกไม่ได้นะคะว่าติดเชื้อหรือเปล่านะและถ้าทราบสถานะการติดเชื้อตั้งแต่แรกหรือว่าตั้งแต่เพิ่งติดเชื้อใหม่ๆเนี่ยเชื้อไวรัสมันก็ยังไม่มากยังไม่ได้แพร่ไปมากนะคะทำให้ถ้าเข้าสู่การรักษาหรือการกินยาเนี่ยยาก็จะไปกดเชื้อพวกนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพจนเชื้อน้อยที่สุดแล้วถ้าคุณดูแลตัวเองดีเนี่ยก็บอกแล้ว U เท่ากับ U นะคะมีการวิจัยหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยพบว่าการรู้สถานะเร็วและกินยา
ต้านไวรัสตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วดูแลรักษาตัวเองดีกินอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็สามารถลดจำนวนเชื้อในร่างกายจนตรวจไม่พบนั่นหมายถึงเขาไม่แพร่เชื้อนะคะแล้วก็ถ้าคุณไม่ติดเชื้อถ้าทราบสถานะแล้วไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ยังได้รับคำปรึกษาหรือคำแนะนำเพื่อจะไปบอกว่าต่อไปเนี่ยจะมีพฤติกรรมเสี่ยงจะต้องป้องกันยังไงหรือว่าจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงนั้นได้อย่างไรนะคะแล้วยังลดโอกาสการถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้อื่นด้วยเนื่องจากว่า HIV หรือเอดส์เนี่ยไม่ใช่แค่โรคนะคะเพราะว่าเป็นภาวะทางสังคมแล้วก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV หรือผู้ป่วยเอดส์เนี่ยเขาจะใช้วิธีดูแลแบบองค์รวมเนาะคือต้องมีการมีเยียวยาทางด้านจิตใจสังคมและเศรษฐกิจด้วยนะคะแล้วก็ต้องมาตรวจหาภูมิคุ้มกันเป็นระยะต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ต้องตรวจเรื่องโรคติดเชื้อฉวยโอกาสด้วยรักษาผลข้างเคียงด้วยแล้วก็ทำยังไงให้ป้องกันไม่ส่งต่อเชื้อไปสู่ผู้อื่นไม่ว่าจะทางสังคมด้วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพระยะยาวเพราะเขาบอกว่า HIV เอดส์ปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังโรคหนึ่งเลยเนาะดูแลเหมือนผู้ป่วยโรคเรื้อรังอะยาต้านไวรัส HIV นะคะคืออะไรยาเนี่ยจะไปช่วยกดการสร้างเชื้อไวรัสเนาะพอเชื้อน้อยภูมิต้านทานเราก็เพิ่มขึ้นได้จากที่เชื้อมันไปทำลายก็เพิ่มขึ้นได้พอเพิ่มขึ้นเนี่ยก็พอภูมิต้านทานเราเพิ่มขึ้นเราก็แข็งแรงขึ้นเราก็ทำงานได้เราก็มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้เราก็จะดูดีมีสุขภาพดีเหมือนคนปกติแล้วก็มีชีวิตยืนยาวเทียบเท่าคนปกติเพราะเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยบางคนอายุยืนกว่าคนทั่วไปอีกนะคะเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยปัจจุบันเรามีนโยบายว่าต้องให้ยาต้านไวรัสเร็วที่สุดแต่นั้นหมายความว่ายิ่งเร็วยิ่งดีซึ่งอยู่ที่ความพร้อมของคนไข้ด้วยนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยเพราะว่าเขาต้องรับหลายๆเรื่องแล้วก็ต้องวางแผนชีวิตด้วยแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะสนับสนุนโน้มน้าวให้เขารับยาต้านไวรัสเร็วที่สุดเพื่อเป็นผลดีต่อตัวเขาเองนะคะแล้วก็ยังไม่ถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้อื่นด้วยแล้วทุกวันนี้ทุกคนที่เป็นคนไทยก็สามารถมีสิทธิ์รับยาต้านไวรัสได้ฟรีประโยชน์ของการรับยาต้านไวรัสเร็วนะคะคืออย่างที่ทราบคือไปกดการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสเนาะเชื้อก็ไม่แพร่กระจายลดความพอเชื้อไม่แพร่กระจายภูมิคุ้มกันสูงขึ้นโรคอื่นๆก็เข้ามาหาตัวเราไม่ได้นะเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนะคะแล้วก็โรคร่วมต่างๆก็ลดลงเนาะแล้วก็พอมี CD4 สูงสุขภาพก็จะดีขึ้นชีวิตยืนยาวการติดตามรักษาก็น้อยคือดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วสม่ำเสมออยู่แล้วแพทย์ก็จะไม่ต้องทำงานหนักนะแล้วก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็การรักษาไม่ซับซ้อนไม่ต้องเปลี่ยนยาไปกินยาโดสที่มันซับซ้อนมากขึ้นและมีราคาแพงและเราอาจจะประเทศไทยก็ยังไม่ได้ซัพพอร์ตแล้วก็ถ้าเป็นเราต้องใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเองก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากนะคะเศรษฐกิจเราก็จะไม่ค่อยดีครัวเรือนและเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นถ้าเราไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ไปเสียเวลาเสียเงินกับเรื่องการรักษาอย่างที่บอกนะคะการกินยาต้านไวรัสต้องพร้อมเนาะคือต้องกินทุกวันสม่ำเสมอแต่เนื่องจากเดี๋ยวนี้กินง่ายขึ้นเมื่อก่อน3ชนิดก็3เม็ดเดี๋ยวนี้เหลือเม็ดเดียวนะคะเท่าที่ทราบกันเนาะเราทราบกันแล้ว GPOVIR แล้วประเทศไทยผลิตได้ราคาก็ถูกลงมากนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนไทยจะได้รับยาต้านเนี่ยมากขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องกินตรงเวลาด้วยนอกจากนั้นแพทย์นัดเนี่ยเราก็ต้องไปเพื่อไปตรวจหาระดับ CD4 หรือว่าจำนวนเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็ภูมิคุ้มกันด้วยเพื่อประเมินแพทย์ก็จะสามารถประเมินได้ว่าสุขภาพเราดีขึ้นอย่างไรเนาะถ้าสุขภาพเราดีขึ้นจิตใจเราก็ดีขึ้นด้วยญาติพี่น้องก็รู้สึกสบายใจแล้วต้องไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมออย่างที่บอกที่สำคัญเลยก็คือถุงยางอนามัยยังต้องใช้อยู่เพราะคุณดูสวยหล่อเหมือนเดิมแล้วถ้าคุณไม่ใช้ถุงยางอนามัยเนื่องจากในตัวเรายังมีเชื้อ HIV อยู่เราก็สามารถแพร่กระจายเชื้อได้อยู่นะคะเกือบจะสุดท้ายคือเรื่องบอกแล้วว่าเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญและเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าถึงการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์ก็คือการตีตาและเลือกปฏิบัติเพราะว่าในสังคมไทยยังมีอยู่จริงตีตากันยังไงบ้างคะเลือกปฏิบัติคือตีตาเลือกปฏิบัติเป็นคำที่ฟังยากบอกว่ารังเกียจกีดกันก็ได้เนาะคือในทางสังคมก็คือบางคนเนี่ยถูกให้ออกไปจากชุมชนนะถ้ารู้ว่าชุมชนของเขาหมู่บ้านของเขามีผู้ติดเชื้อในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะเขาก็เลยไม่กล้าเปิดเผยตัว
ทางกายก็คือแยกตัวรังเกียจทิ้งเอาไว้ให้อยู่คนเดียวในบ้านอะไรเงี้ยไม่มีคนดูแลเพราะกลัวเหตุที่ความกลัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือยังเข้าใจผิดอยู่ว่าถ้าไปดูแลแล้วจะติดได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงบอกแล้วติดได้แค่3ทางหลักๆเนาะและเป็นทางที่ถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์ก็โอกาสก็น้อยถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีดอะไรอย่างเงี้ยคำพูดก็จะพบเห็นกันโดยทั่วไปนะคะนินทาว่าตำหนิทำให้ผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อเนี่ยเสียกำลังใจสุขภาพก็จะแย่ลงกฎระเบียบต่างๆก็ไม่เอื้อเลยให้คนเข้าสู่ระบบการดูแลรักษานะยังมีทำงานแล้วต้องเจาะเลือดก่อนเนี้ยเนาะเรียนหนังสือบางทีจะบวชพระยังต้องเจาะเลือดแต่ว่าหลายเรื่องเนี่ยถูกแก้ไขและกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะได้ยินประกาศว่าต่อไปนี้ทำงานไม่ต้องเจาะเลือดแล้วนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นไปได้ค่ะมีหลักสูตรที่ให้เข้าใจเรื่อง stigma and discrimination มากขึ้นคือทางกองโรคเอดส์ร่วมกับเครือข่ายนะคะเราก็ทำระบบการเรียนการสอนเรื่อง S&D คือการติดตามและเลือกปฏิบัติเนี่ยทางสื่อออนไลน์ก็สามารถเข้าไปศึกษาดูได้จากคีย์เข้าไป sd e-learning นะคะ ddc.mob.go.th ใครก็เข้าไปเรียนได้นะคะมีมือถืออันเดียวเข้าไปเรียนได้เลยค่ะก็จะได้รู้จักว่ารูปแบบการตีตาทำยังไงและเราจะพูดคุยยังไงเพื่อให้กำลังใจและก็ลดการตีตาและเลือกปฏิบัติอสรจจะช่วยอะไรได้บ้างในเรื่องนี้นะคะที่สำคัญเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากความเข้าใจที่คิดว่ารู้จักแต่ว่าไม่ได้เข้าใจจริงๆอย่างที่บอกไม่แน่ใจเวลาปุ๊บไปเซอร์เวย์นะเขาก็จะบอกว่าส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่แน่ใจเช่นติดทางนี้ไหมติดทางนี้ไหมไม่แน่ใจถ้าเราสามารถให้ความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนกับผู้ที่เราไปให้ความรู้เนี่ยหรือว่าญาติเครือข่ายญาติพี่น้องเกี่ยวกับ HIV ที่ถูกต้องมันไม่ได้ติดง่ายๆมันติด3ทางแล้วเราก็จะบอกว่าใช้ถุงยางทุกครั้งปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้ติดชีวิตประจำวันกินข้าวด้วยกันเรียนหนังสือด้วยกันทำงานด้วยกันติดเชื้อได้ไหมมันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อเพราะบอกแล้วว่าคุณต้องไปมีเพศสัมพันธ์คือสัมผัสสารคัดหลั่งแล้วคุณก็ต้องมีแผลช่องทางเปิดคือมีผู้ถ่ายทอดผู้ให้แล้วก็ต้องมีผู้รับซึ่งผู้รับและผู้ให้จะต้องมีช่องทางเปิดทั้งคู่ถ้าโดยปกติแล้วคนที่เป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยไปจับไปโดนบาดแผลของผู้ที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยก็โอกาสติดได้แต่ว่าเขาต้องมีเลือดออกมาหรือว่าสารคัดหลั่งออกมาสารคัดหลั่งกับสารคัดหลั่งไปเจอกันแล้วช่องทางเปิดก็คือมีแผลอะไรที่เข้าไปสู่ร่างกายได้มันถึงจะติดถ้าเราไปสัมผัสเนื้อตัวเขาอย่างเงี้ยกอดจูบกันก็ไม่ติดนะคะนอกจากนั้นทำอะไรได้คืออจสรเนี่ยจะเป็นผู้ที่เพื่อนเขาไว้ใจนะคุ้นเคยแล้วอาจจะบอกอะไรที่เขาไม่ได้บอกกับคนอื่นอจสรก็จะใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงหรือสงสัยว่าตัวเองเสี่ยงเนี่ยเข้าสู่ระบบการตรวจและดูแลรักษาได้เร็วขึ้นนะคะโอกาสที่เขาจะมีสุขภาพที่ไม่ดีแล้วก็เสียชีวิตก็จะน้อยลงแล้วก็ถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้อื่นน้อยลงนอกจากนั้นเมื่อกี้คุยกับพี่พยาบาลบางท่านที่มานะคะเจอกันในห้องน้ำบอกว่าวันรณรงค์ก็สามารถจัดกิจกรรมได้แต่ตามความเหมาะสมเนาะเช่นคุณจัดบูธกิจกรรมหรือว่าทำเวทีให้ความรู้อันนี้ก็แล้วแต่เรามีวันรณรงค์ที่เกี่ยวข้องกับ HIV เนี่ยประเทศไทยเนี่ย5วันแล้วนะตอนนี้เป็นวันสำคัญทั้งหมดก็คือวันเอดส์โลกก็คือ1ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ Community Make the Difference คือชุมชนก็คือชุมชนของพวกเราเนี่ยอจสรก็เป็น1ชุมชนที่จะไปช่วยเพื่อนได้เนาะในการให้ข้อมูลความรู้เพื่อรณรงค์เรื่องนี้นะแล้วก็วันวาเลนไทน์ก็ช่วยให้ความรู้เรื่องการใช้ถุงยางอนามัยการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ HIV วันยุติการเลือกปฏิบัติ1มีนาคมนี้แล้วก็วันรณรงค์ตรวจ HIV หรือ VCT Day ก็คือ1กรกฎาคมอีกวันหนึ่งที่สำคัญคือวันตับอักเสบโรคนะคะคือวันที่28กรกฎาคมของทุกปีเพราะว่าตับอักเสบ B และ C ก็มีช่องทางการติดเชื้อเช่นเดียวกับ HIV คือทางเลือดและเพศสัมพันธ์นะคะสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากคำพูดของพี่ผู้นี้คือคุณอภิวัตรกวางแก้วเนาะพี่เขาเป็นประธานเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV ของประเทศไทยนะคะเขาบอกเราในวันรณรงค์ตรวจ HIV เมื่อปี 2560 ว่าไม่มีใครติดเชื้อ HIV จากการกินข้าวด้วยกัน
ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันการมีไวรัส HIV ไม่ได้หมายความว่าคุณจะตายคุณสามารถมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จริงไหมคะถ้าตรวจเร็วรักษาเร็วกินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอเนาะโอกาสที่จะลดเชื้อจนไม่แพร่กระจายก็เป็นไปได้เขาก็ถามพวกเราว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมจะช่วยกันเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของสังคมเราเนี่ยแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างเข้าใจอย่ามองความเป็นคนเพียงเพราะเขามีเชื้อ HIV นะคะฝากด้วยนะคะเปิดใจเข้าใจ HIV เราอยู่ด้วยกันได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรามีสาธิตถุงยางอนามัยนะคะเกดนะคะเกษินีเขียนวารีค่ะวันนี้เกดจะมาสาธิตวิธีการใส่ถุงยางอนามัยและถุงอนามัยสตรีค่ะถามว่าเขินไหมคะทุกวันนี้ก็ไม่เขินแล้วล่ะค่ะรู้สึกว่าหน้านิชาไปหมดแล้วในการหยิบจับอันนี้นะคะอันนี้คืออะไรคะโอเคขอบคุณค่ะ อันนี้ใช้เพื่อสาธิตเท่านั้นนะคะเพื่อการศึกษาเท่านั้นค่ะเราจะไม่พูดถึงสิ่งเขาเรียกว่าลามกอนาจารนะคะอันนี้ก็คือเป็นเราเรียกว่าน้องโดโดแล้วกันเนาะเกดจะสอนขั้นตอนที่แบบถูกต้องเลยให้จำง่ายๆมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะคะก็คือเลือกเก็บใช้ทิ้ง4ขั้นตอนนี้ใช้ได้ทั้งถุงยางอนามัยและถุงอนามัยสตรีนะคะทีนี้ขั้นตอนแรกก็คือเลือกในที่นี้ก็คือเลือกอย่างไรให้ถูกไซส์มีใครรู้จักอันนี้บ้างคะโอ้โหแต่ละคนตอบแย่งหนุดแย่งกันตอบมากตอนนี้แบบในห้องคือแบบทุกคนตอบได้อะไรนะคะที่วัดขนาดค่ะถูกต้องค่ะอันนี้คือที่เป็นข่าวนะคะวิธีการวัดเลือกให้ถูกไซส์ก็คือวัดรอบอะไรคะรอบโคนอวัยวะเพศชายตอนแข็งตัวขอย้ำนะคะตอนแข็งตัวเพราะเดี๋ยวบางคนไปวัดตอนที่ยังแบบไม่แข็งตัวแล้วเดี๋ยวจะกลุ้มใหญ่กลุ้มใจทำไมมันเล็กจังอะไรอย่างเงี้ยต้องวัดตอนแข็งตัวเท่านั้นนะคะวิธีการวัดค่ะพี่ปูเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะพี่ปูหนูขออนุญาตจริงๆค่ะวิธีการวัดในนี้นะคะมันก็จะมีเดี๋ยวจะส่งให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่นะคะวิธีการวัดค่ะมันจะมีขนาดตรงนี้นะคะบอกวิธีการวัดการเลือกไซส์นะคะก็คือสายวัดตัวนี้ค่ะเขาก็จะกำหนดขนาดมิลลิเมตรมาให้เราแล้วนะคะมีตั้งแต่49 52 53 54 56มิลลิเมตรเชื่อว่าต้องมีแน่นอนในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองวัดนะคะก็คือให้เราวัดตั้งแต่โคนอวัยวะเพศนะคะมันจะเหมือนเราใส่เข็มขัดเลยค่ะนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเข็มขัดเลยนะคะแล้วเราก็มาดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่อันนี้พอดีว่าอันนี้มันเป็นไซส์แบบเกินมาตรฐานชายอะค่ะมันก็เลยใหญ่นิดนึง ล้นค่ะล้น อันนี้มันประมาณ56ไปเลยนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่มันก็จะมีนะคะเราก็มาดูนี่วิธีการวัดก็คือวัดแบบนี้นะคะอุ๊ยขาดแล้วค่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะทีนี้พอว่าเราเลือกขนาดได้ถูกแล้วส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะอันนี้คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ52น่าจะใส่ได้คือการเลือกใส่ถุงยางอนามัยอะค่ะสามารถที่จะเลือกอันดับแรกถือไมค์ให้หนูอีกครับวิธีการใช้นะคะก็คือเราดูสิ่งแรกก็คือดูอย.ว่ามีอย.หรือไม่นะคะต่อไปเรามาดูวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันเดือนปีที่หมดอายุบางยี่ห้อไม่มีวันหมดอายุเพราะงั้นให้เราสังเกตจากวันที่ผลิตนับไปอีกเท่าไหร่คะ5 ปีถูกต้องค่ะทุกคนเก่งมากชอบพอหลังจากนั้นพอเราดูเสร็จเรามาดูบรรจุภัณฑ์ค่ะว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ก็คือถ้ามันไม่มีกลิ่นเล็ดลอดออกมาหรือถุงไม่ได้ขาดชำรุดเสียหายใดๆนั่นหมายความว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะต่อไปวิธีการใช้ของเรานะคะนี่ถุงยางอนามัยนะคะถ้าทุกคนลองแบบสัมผัสตรงนี้มันจะมีเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมคะให้เราบีบมาด้านใดด้านหนึ่งค่ะแล้วฉีกตามรอยปรุที่เขาให้เรามานะคะฉีกไปเลยค่ะฟึบเวลาฉีกต้องระมัดระวังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเล็บมันอาจจะไปทำให้เกิดการฉีกขาดได้ฉีกแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะนี่นะคะเหมือนเป็นการรีวิวสินค้าเลยละค่ะตอนนี้มีความรู้สึกได้เป็นอย่างนี้นะคะทีนี้เราก็หยิบขึ้นมา
วิธีการใส่ค่ะ เราต้องดูมันจะคล้ายๆอะไรคะทุกคน จุกอะไรนะคะ หัวนม เอ๊ะ รู้สึกตกใจ หัวนมเลย จุกขวดนมของเด็กน้อยใช่ไหมคะอ่ะเราก็ต้องดูว่าให้มันมีลักษณะแบบนี้ ดูว่าถูกหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดใส่ผิดด้านทำไมคะ มันจะรูดแล้วมันจะยังไง มันจะไม่โฟลว์เนาะ มันจะแบบทำไมมันขัดติดอะไรอย่างนี้อ่ะพอมันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็วิธีการใส่ค่ะ ตอนนั้นคิดว่าอวัยวะเพศแบบพร้อมแล้ว แข็งแล้ว ต้องแข็งตัวเท่านั้นนะคะ ตอนที่ใส่ถูกไหมคะพี่ๆถูกไหมคะเขินจังเลยตอนนี้อ่ะ เพื่อการสาธิตนะคะเพื่อการศึกษาค่ะ วิธีการใส่ง่ายๆค่ะ อันดับแรกก็คือให้เราบีบปลายตรงนี้นะคะ บีบตรงหัวจุกขวดนมไว้นะคะ แล้วสวมลงไปค่ะ อย่างนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็พี่ปูถือไว้อยู่ใช่ไหมคะบีบอยู่นะคะอ่ะแล้วเราก็โอ้มันแน่นจังเลยค่ะอ่ะแล้วเราก็ลูดลงไปค่ะลูดลงไปให้มันสุดโคนแล้วยังค่ะ เราต้องมาตรวจสอบตรงนี้นะคะ มันมีฟองอากาศไหมถ้าไม่มีฟองอากาศนั่นหมายความว่ามิชชั่นนี้เราทำสำเร็จแล้วค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียดสีและแตกแล้วก็ฉีกขาดได้ นั่นมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถุงยางอนามัยของเราเนี่ยรั่วชำรุดในขณะที่เรากำลังฟีเจอริงกันอยู่นะคะอ่ะวิธีใช้จบไปแล้วใส่2 ชั้นได้ไหมคะรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะมีน้องคนนึงถามพี่ตอนไปสอนนะที่โรงเรียนเขาบอกพี่ผมใส่2 ชั้นได้ไหมผมจะมั่นใจมากเลยจำเป็นไหมคะช่วยอะไรไหม2 ชั้น2 ชั้นเนี่ยยิ่งทำให้เสี่ยงมากกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันจะทำให้ฉีกขาดเพราะงั้นใส่แค่ชั้นเดียวก็พอนะคะอย่าอุ๊ยฉันกลัวเดี๋ยวใส่ชั้นเดียวแล้วมันไม่ปลอดภัยไม่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณทำมันอาจจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมค่ะเพราะงั้นให้ใส่แค่เท่าไหร่คะขอบคุณค่ะทุกคนเก่งมากต่อไปเลือกเก็บใช้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะทิ้งเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนั้นทุกคนคิดซะว่ามันอ่อนตัวลงมาแล้วนะคะมันจะไม่ขนาดนี้แล้วนะคะวิธีการถอดนั้นก็คือใช้อะไรคะโอเคค่ะมีพายมากระซิบบอกค่ะว่าใช้ทิชชู่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะสำหรับเราแต่ก่อนอื่นก็คือจะอธิบายให้ฟังว่าการติดต่อโรคทางการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์นี้นะคะผู้หญิงเราเนี่ยไม่สามารถที่จะถูกสารคัดหลั่งของฝ่ายตรงข้ามได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเราไม่สามารถที่จะถูกสารคัดหลั่งของฝั่งตรงข้ามได้แต่ตัวเราถูกสารคัดหลั่งของตัวเองได้สมมุติว่าอันนี้เป็นของเกดหมายถึงว่าเสร็จสิ้นแล้วก็เกดจะเป็นคนถอดเพราะงั้นเกดสามารถโดนตรงนี้ได้ไหมคะโดนได้แล้วถ้าอันนี้เกดจะถอดเกดโดนมันได้ไหมคะโดนได้เพราะว่าเป็นน้ำของเกดถูกไหมคะแล้วถ้าอยู่ข้างในเกดจะโดนมันได้ไหมคะน้ำที่อยู่ข้างในไม่ได้ฝั่งตรงข้ามโดนได้ไหมคะไม่ได้ถูกต้องค่ะแสดงว่าทุกคนเข้าใจอยู่ทีนี้วิธีการถอดก็คือเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะรูดถอดออกมานะคะโอ้คิดซะว่ามันตอนนั้นมันออกง่ายแล้วนะคะมันค่ะอุ้ยตอนนั้นมันง่ายค่ะแต่อันนี้มันแข็งมาก ทีนี้เราก็เก็บแล้วก็นำไปทิ้งในถังขยะที่มิดชิดทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะได้ไหมไม่ได้ในชักโครกได้ไหมคะไม่ได้ถูกต้องมากเลยค่ะทุกคนตอบได้แล้วก็นี่ก็คือทิ้งไว้ทิ้งอันนี้สมมุติว่าเป็นถังขยะนะคะเราก็ทิ้งไปอันนี้ก็เป็น4ขั้นตอนในการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีแต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่ใช้นิ้วใดก็ได้ในการเกี่ยวมันขึ้นมานะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เพื่อการสาธิตแล้วก็การศึกษาเท่านั้นนะคะเราจะไม่พูดถึงสิ่งที่ไม่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นแบบจำลองอวัยวะเพศของผู้หญิงเราจะมาพูดถึงถุงอนามัยสตรีพี่ๆเคยเห็นถุงอนามัยสตรีกันไหมคะยกมือค่ะถ้าเกิดว่าใครแบบไม่เคยเห็นเลยแสดงว่าทุกคนเคยเห็นทุกคนเคยใช้ไหมคะแบบสาธิตก็ได้แบบเคยสาธิตอะไรอย่างนี้ไหมคะยกมือค่ะใครเคยทำแสดงว่าไม่มีนะคะทุกคนเคยทำหมดเลย
วิธีใช้ก็เหมือนกัน4ขั้นตอนเหมือนกับถุงยางอนามัยเลย4ขั้นตอนมีอะไรบ้างหนูมาทบทวนกันก่อนขั้นตอนที่1เลือกขั้นตอนที่2เก็บขั้นตอนที่3ใช้ขั้นตอนที่4ทิ้งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะก่อนจะใช้แต่ของผู้หญิงจะต่างกับของผู้ชายที่ว่าไม่มีขนาดเพราะว่าขนาดของมันเท่านี้หมดเลยนะคะขั้นตอนก็คือเราก็ดูว่ามีอย.ไม่ได้รับมาตรฐานโน่นนี่นั่นหรือเปล่าวันเดือนผลิตหมดอายุไหมเหมือนกันวิธีการฉีกนะคะก็เหมือนกันค่ะมันก็จะมีห่วงอยู่ข้างในเนาะแล้วเราก็ฉีกนี่นะคะระวังเหมือนกันนะคะระมัดระวังข้างในนี่นะคะแทนต้องแทนนี่คือถุงอนามัยสตรีค่ะนี่นะคะเห็นชัดเจนไหมคะมีคำถามไหมคะทุกคนต้องแหละพอแกะออกมาไหมคะเอาไม่เลยใช่ไหมโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเราผ่านไปเลยนะคะอย่างไวถุงอนามัยสตรีค่ะพอเราแกะออกมาแล้วมันจะมีทั้งหมด2ห่วงค่ะนี่นะคะ2ห่วงเห็นไหมคะห่วงที่1ห่วงที่2นะคะวิธีการใช้ห่วงค่ะห่วงเนี่ยขนาดห่วงพี่ค่ะยกนิดนึงขนาดห่วงของมันนะคะก็จะแตกต่างขนาดเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะห่วงข้างในเนี่ยจะเป็นห่วงค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนี่นะคะมันจะแข็งแบบนี้นะคะแข็งห่วงนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะห้ามทิ้งนะคะห่วงที่2ก็จะอ่อนๆหน่อยนะคะวิธีการใส่เนี่ยผู้หญิงนะคะง่ายๆเลยค่ะไม่ยากแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยใส่อันนี้นะคะวิธีการใส่ก็คือให้บิดห่วงข้างในนะคะให้เป็นเลข8ค่ะเห็นไหมคะให้เป็นเลข8นะคะแบบนี้โอ้ดูหน้าคุณพี่แล้วดูเหมือนทำท่าว่าจะเจ็บดูสนใจมากค่ะวิธีการใส่ค่ะทุกคนจ้องมาที่เราพอเราทำให้เป็นเลข8แบบนี้แล้วนะคะวิธีการใส่ก็คือให้เอาด้านนี้ค่ะสอดเข้าไปที่ช่องคลอดของผู้หญิงอย่างนี้นะคะได้ไหมได้นี่นะคะเดี๋ยวกล้องไม่เห็นกล้องจับอยู่ไหมคะนี่อยากเก็บไว้ค่ะใส่เข้าไปนะคะยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วช่วยดันเข้าไปนะคะมันก็จะฟรึสเข้าไปค่ะแล้วก็ใช้นิ้วช่วยในการเสียบเข้าไปนะคะทีนี้ในช่วงนั้นนะคะไอ้ห่วงตรงนี้ค่ะมันก็จะกระชับกันกับอวัยวะเพศของผู้หญิงที่อยู่ด้านนอกอยู่แล้วนะคะซึ่งในการใส่ของถุงอนามัยสตรีของผู้หญิงนะคะสามารถใส่ล่วงหน้าได้อย่างน้อย 5-8 ชั่วโมงนั้นหมายความว่าเวลาที่ผู้หญิงเราเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเย็นนี้ฉันจะต้องแน่นอนฉันใส่ไปก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าคู่ของเราเนี่ยเขาจะป้องกันหรือเปล่าอย่างน้อยเราก็เซฟตัวเองไว้ถูกไหมคะการที่เราเรียกว่าถุงอันนี้ถุงอนามัยสตรีเพราะว่าไม่ได้ผลิตจากยางผลิตจากโพลียูรีเทนนะคะแต่อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับชายรักชายด้วยเหมือนกันก็คือใส่ทางทวารหนักนะคะทีนี้พอเสร็จสิ้นภารกิจอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการถอดค่ะนี่นะคะเราก็บิดค่ะบิดเกลียวนะคะกันน้ำมันออกมานะคะบิดเกลียวนะคะก่อนจะถอดหนูเชื่อว่ายังไงผู้ชายต้องถามเพราะเคยเจอคำถามนี้แล้วจะฉี่ยังไงล่ะมีใครคิดไหมคะมีคนถามคำถามนี้แล้วจะฉี่อย่างไรล่ะเวลาจะฉี่ก็แหวกมันหน่อยนะคะเพราะว่ารูฉี่กับรูที่ใส่อันนี้มันคนละรูกันนะคะเราก็แหวกเอาหน่อยนะคะเพราะถ้าใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ควรที่จะใส่เข้าไปซ้ำเพราะงั้นหมายความว่า1ครั้งใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ1ชิ้นใช้ได้แค่ครั้งเดียววิธีการถอดนะคะก็บิดเกลียวอันนี้นะคะแล้วก็นับในใจค่ะ1 2 3ไม่ออกออกแล้วล่ะค่ะวิธีการถอดก็แบบนี้นะคะวิธีการทิ้งก็เหมือนกันค่ะห่อใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ